ในเช้านี้ผมจะมาแบ่งปันในข้อคิดเรื่องว่าการทรงเรียกของพระเจ้า This morning I want to share about the call of God. ซึ่งได้ปรากฏไว้ในพระธรรมลูกาบทที่19ข้อที่5ที่ได้อ่านไปแล้วนะครับ So as we can read in Luke chapter 19 verse 5. ครั้งเมื่อพระเยซูเสด็จมาที่เมืองเยริโค So you see, one time when Jesus was traveling by Jericho, ถ้าจะก็ประชาชนที่อยู่ในเมืองเยริโคก็จะเมื่อรู้ว่าพระองค์เสด็จมาก็จะมาล้อมรอบชุมนุมมาหาพระเยซู and as Jesus was passing by, the people heard the news that he was coming, and they came and crowded around. เพราะว่าประชาชนรู้กิตติศัพท์ของพระเยซูว่าพระเยซูเป็นคนช่วยเหลือรักษาคนเจ็บป่วยให้หายคนตายให้ฟื้นคนง่อยเดินได้ And we see that everybody, they came because they had heard the news that Jesus was a healer. He helped people. He raised people from the dead. แล้วก็กล่าวเรื่องคำอุปมาให้กับประชาชนได้ยินได้ฟัง And he taught parables and lessons to the people. กิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลยเรื่องลือไปจนถึงหลายเมืองโดยเฉพาะและเมืองนั้นก็เป็นเมืองเยริโคด้วยเช่นกัน And the news about Jesus had spread throughout all around. แต่ก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งที่ชื่อซักเคียส And we see that as he was going there, there was one man named Zacchaeus. ซักเคียสเนี่ยเป็นคนนายด่านเก็บเป็นหัวหน้านายด่านเก็บภาษี And we see that Zacchaeus, he was the head tax แล้วก็ collector. เป็นคนที่ร่ำรวยมาก And he was very, very rich. ในสมัยจักรพรรดิโรมันนะครับก็ได้มาควบคุมปกครองชาวยิวทั้งหลายก็ให้สั่งให้ทุกคนนะเก็บภาษีเพื่อที่จะไปบำรุงเลี้ยงรัฐบาลสมัยนั้น And at that time, the Roman Empire was ruling over Israel, and they had the law that you had to collect the tax and send it back to Rome. แล้วก็ได้แต่งตั้งนายด่านเก็บภาษีคนนี้นะครับเพื่อที่จะให้ไปเก็บภาษีให้กับประชาชนอาจจะบอกว่าให้เก็บ10 บาทแต่เก็บยังไงก็ได้ให้ได้10 บาทหรือจะเก็บมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ And we see that the way the tax collecting worked is that Zacchaeus was one of the people elected by Rome as the head to collect the tax, and they had a certain amount they had to send back each and every year. ในสมัยนั้นชาวยิวเป็นเกลียดคนเก็บภาษีมากเพราะว่าเขาได้โกงนะครับได้โกงทรัพย์สินและโกงเก็บภาษีมากเกินไปเก็บเงินภาษีมากเกินไปจนทำให้เขามีหน้าด่านนั้นเก็บร่ำรวย And we see that the tax collectors were supposed to only collect a certain amount, but the problem was they collected more than they were supposed to, and everybody hated them for this. นะครับเมื่อซักเคียสได้ยินว่าพระเยซูจะเสด็จมาที่เมืองเยริโคเนี่ยเขาอยากจะรู้ปรารถนาอยากจะเห็นพระเยซู And we see that Zacchaeus, he had become rich from extorting money from the people, and yet when Jesus came by, he had heard of him and wanted to see who this man was. ว่าพระเยซูจริงหรือที่พระเยซูเป็นพระเมสสิยารักษาคนหายคนตายให้ฟื้นอยากจะเห็นเหลือเกินหน้าตายเป็นยังไง And he wanted to see, is Jesus truly the Messiah? What does he look like? เพราะความอยากรู้อยากเห็นนี่นะครับพระเยซูจึงใช้เขาเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เขารู้จักกับพระเยซู And because of his curiosity, he was able to become a tool for Jesus to use to spread the gospel. แต่อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวเขาเนี่ยคือว่าคนมามุงหาพระเยซูเยอะเหลือเกิน And we see what happened when he went. There were many people. It was a big crowd. จนไม่สามารถที่จะมองเห็นพระเยซูได้ And it was impossible for him to see because he was a small man. อุปสรรคที่2ก็คือ
เขาเป็นคนตัวเตี้ย He was very short. ตัวเตี้ยไม่พอแล้วมองไม่เห็นอีก He could not see anything. ท่านว่าไงเขารู้ว่าพระเยซูจะเดินผ่านมาทางนี้ And เขา he ก็เลย knew. ตัดสินใจที่จะวิ่งไปลัดเขาเรียกว่าไปดักหน้าทางที่พระเยซูจะเดินไปทางนั้น And we see that he knew the road that Jesus would pass by. So, what did he do? He waited there. แล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นมะเดื่อ He climbed up onto a fig tree. ขณะที่พระเยซูเดินมาแล้วก็หยุดอยู่ใต้ต้นมะเดื่อแล้วทรงเงนพระพักตร์ของพระองค์ไปที่ซักเคียส And we see that Jesus, as he walked by, he looked up and saw Zacchaeus in the tree. แล้วก็บอกว่าซักเคียสจงรีบลงมาเพราะว่าวันนี้เราจะไปพักที่บ้านของท่าน And we see that Jesus, he looked at Zacchaeus and he said, Zacchaeus, come down, for today I shall enter and dine at your house. เมื่อได้ยินอย่างนั้นซักเคียสดีใจมากก็เลยรีบลงมาด้วยการทำใจที่จะ And we see that Zacchaeus, he hurriedly, humbly came down out of the tree to take Jesus home. เมื่อพระองค์ก็ได้ซักเคียสก็ได้พูดกับพระเยซูว่าทรัพย์สินครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะแจกจ่ายให้กับคนจน And we see that because Zacchaeus was touched by Jesus, he told Jesus and promised him that he would give half of all he had to the poor. แล้วก็ทรัพย์สินที่เขาโกงมาทั้งหมดที่เขาได้มาเนี่ยเขาจะคืนให้กับคนเหล่านั้นถึง4 เท่า And he said that of all of the money that he had extorted from the people, he would give back 4 times as much. พระเยซูจึงตรัสกับซักเคียสว่าวันนี้ความรอดมาถึงบ้านหลังนี้แล้ว And we see that Jesus, he said, today salvation has come to this house. นี่คือการทรงเรียกของพระเจ้าที่มีต่อซักเคียส We see that this is the calling that Jesus had to Zacchaeus. การทรงเรียกเป็นพระคุณของพระเจ้า We see that the calling of God is a blessing ที่ทุกๆคนจะได้รับ that everybody will receive. ไม่ว่าคนคนนั้นจะร่ำรวยจะจนจะดีจะเลวแค่ไหน It doesn't matter how rich, how poor, how good or evil you have been. พระคุณของพระเจ้ามีให้สำหรับทุกๆคน The grace of God is there for all. ผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในโบสถ์เนี่ย I believe everybody who is sitting here in the church ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าอย่างแน่นอน has been called by God. บางคนได้รับการทรงเรียกให้มาเป็นครูบาอาจารย์มาสอนโรงเรียนของเรา Some people have been called to be a teacher, to teach at our school. บางคนได้รับการทรงเรียกให้มาเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลเพื่อที่จะทำงานรับใช้ที่โรงพยาบาลมิชชั่นของเรา Some people have been called to work at the mission hospital to help people. บางคนพระเจ้าทรงเรียกให้แขกผู้ที่มาเยี่ยมของเรานี่ได้แสวงหาพระคำของพระองค์ในเช้านี้ And we see that some people have been called by God to help share the gospel with those who come to church today. บางคนพระเจ้าทรงเรียกให้คนที่เชื่อและกลับใจและบัพติศมาเข้าโบสถ์ในวิหารของพระเจ้าในแห่งนี้ And we see that sometimes God, he calls us to come to church and to be able to share and to listen to the gospel. บางคนผมพูดในที่นี่บางคนคิดว่าอย่าลืมว่า But don't forget, นี่คือเป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกท่านเพื่อให้ท่านได้ทำงานรับใช้พระองค์ God has given us grace and called us to serve him in many different ways. พระเยซูบอกว่าซักเคียสจงรีบลงมา
We see that Jesus, he called out to Zacchaeus and said, hurry and come down. ถ้าพระเยซูเรียกเราชื่อเราเนี่ยเราจะรู้สึกไง If God, he had called our name instead of Zacchaeus, how would you feel? แปลกใจใช่ไหมครับ Would you be surprised? อุ้ยทำไมพระเจ้าทำไมพระเยซูรู้จักชื่อเรา Why does he know my name? ทั้งที่เราไม่ได้รู้จักพระองค์เลย Even though we don't know him. ทั้งที่พระเยซูไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเราเลย Even though Jesus has never seen our face. พระองค์ทรงรู้จักเราในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เรามี He knows us, who we are, and what we have, and everything we are. ทั้งที่คนอื่นไม่รู้จักเรา Even though other people do not know us. พระองค์ไม่ได้รู้จักเฉพาะชื่ออย่างเดียวรู้จักความคิดความอ่านของเรารู้จักเส้นผมทุกเส้นที่อยู่บนหัวของเรา He does not know just our name, but he knows our thoughts and every hair on our head. แสดงว่าพระองค์การทรงเรียกของพระองค์นั้นเป็นเฉพาะเจาะจงในคนนั้น And we see that God's calling is in every person. การทรงเรียกของพระองค์ไม่ใช่เฉพาะชื่อเฉพาะเจาะจงเฉพาะชื่อของเราเฉพาะเจาะจงให้เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าสั่งให้เราทำ God has given us a calling, not just calling our name, but asking us to do something special for him. พระเจ้าสั่งเรียกเราให้เราไปช่วยเหลือคนที่ขัดสนน้องคนนี้กำลังบากไม่มีข้าวจะกินแล้ว Maybe God calls us to help and feed somebody who's hungry. อันนี้เจาะจงเลย We see this is something special. นะครับเมื่อพระเจ้าทรงเรียกท่านให้ท่านนั้นรับใช้พระองค์ When God calls us, let us serve. ทุกคนกำลังรู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกท่านอยู่ We see that God is calling us. อย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ครับ Don't act like we don't hear. ลองคิดอยู่ในใจว่า Let us think and remember. พระเจ้าอยากจะให้คุณทำอะไร Let us remember what God wants us to do. อยากจะให้คุณละทิ้งบาปนั่นเป็นเสียงเรียกของพระเจ้า God wants us to walk away from sin. อยากให้ไปประกาศเรื่องของพระเจ้าในชุมชนแห่งหนึ่ง To preach the gospel in the community. That is the calling of God. อยากให้ท่านเลิกแสวงหาความสุขทางโลกนี้นั่นเป็นเสียงเรียกของพระเจ้า God wants us to move away from the pleasures of this world. It's the calling of และหัน God. มาสนใจพระวจนะพระคำของพระองค์ And to focus on glorifying God. ให้เราตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้า Let us answer his calling. แล้วท่านจะได้รับพระพรอย่างมากมาย And we will be blessed greatly. พระเยซูบอกว่าซักเคสจงรีบลงมา Jesus said, Zacchaeus, hurry and come down. การทรงเรียกของพระเจ้าเป็นการเร่งรีบ We see that the calling of God is something that God says, hurry. พระเจ้าทรงเรียกซักเคสจงรีบลงมา Hurry down. นั่นแสดงว่าแผนการของพระเจ้าอย่างเร่งรีบ We see that God's calling is quick. ต้องรีบทำทันที We must do it right away. การทรงเรียกของพระเจ้าไม่มีคำว่ารอ God's calling does not say, I will wait. รอไปก่อนนะ Keep waiting. พระเจ้าบอกว่าให้คุณไปทำอาหารแบ่งปันผู้ยากจนนะโอ้ยวันนี้รอก่อนนะยังไม่ได้เตรียมอาหารยังไม่ได้ซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารรอก่อนพรุ่งนี้ได้ไหม And maybe God calls us today and says, please help and feed the poor. And we say, wait, God, I must do it tomorrow. I have not prepared anything today. ไม่ใช่ครับต้อง No. รีบทำทันที We must hurry and do it now. ผมเคยได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้า I have been called by God before, หลายปีที่แล้ว many years ago.
ท่านทุกคนอาจจะรู้จักอาจารย์ศิรัญชัย You all probably know แกเป็น Pastor อาจารย์ประ Siranchai. จำโบสถ์ที่นี่นะ He was a former pastor here at the church. อาจารย์ศิรัญชัยได้มาบอกกับผมว่าสุเนศอาจารย์จะแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้ปกครองโบสถ์ของเราที่นี่นะ And he said to me, Sunate, I want you to be an elder in the church. พอผมได้ยินคำนั้นนะครับผมตกใจเลย When I heard that, I was shocked. ก็คิดอยู่ในใจว่าทำไมต้องเป็นผม Why does it have to be me? ผมก็เลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ So I said, Pastor, รอก่อนได้ไหม can you wait? อาจารย์เลยถามผมว่าแล้วรอทำไม And he asked me, why? ผมบอกกับอาจารย์ว่าผมยังไม่พร้อม I said, I'm not ready yet. ความเชื่อผมยังไม่เข้มแข็ง My faith is not strong enough. ผมยังไม่รู้จักไม่ได้เป็นพระพรให้กับพระเจ้าอะไรเลย I'm not giving blessings to God as much as I should. อาจารย์ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยท่านเสริมกำลังเรา But Pastor Siranchai said that God will help you. แต่ผมก็ปฏิเสธไป But I said no at that time. ไม่รับเป็นผู้ปกครองโบสถ์ So I declined. จนมาถึงอาจารย์ศิรัญชัยอาจารย์ชัยวัฒน์ And then after that, it was Pastor 𝗁𝗶𝗀's time as a pastor. ท่านก็ได้แต่งตั้งให้ผม And he elected me as a church elder. ผมเป็นผู้ปกครองโบสถ์ผมก็ลำบากใจที่จะทำงานในที่นี่ And also I was feeling unsure about that. ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะทำนะครับ It's not that I don't want to. แต่ผมคิดไปเองนะว่าความเชื่อของผมอาจจะยังไม่เข้มแข็งพอ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นพระพรให้กับทุกๆคนในการรับใช้โบสถ์แห่งนี้ And I feel like, for me, I feel like I'm not strong enough in my faith. I have not done or served as much as I should. ครับการทรงเรียกของพระเจ้าเป็นการทรงเรียกที่อย่างเร่งรีบไม่มีการรอว่าวันนี้พรุ่งนี้นะปีนี้นะเดือนหน้านะ We see that God's calling, though, is something that is not saying, I will wait, but we must do it now when He calls. การทรงเรียกของพระเจ้าให้เราทำในวันนี้คือวันนี้และเดี๋ยวนี้ด้วย God calls us today. He calls us now. ในพระธรรมลูกให้บรูบทที่4ข้อที่7 In Hebrews chapter 4, verse 7, ผมจะเปิดอ่านให้ทุกท่านฟังนะครับเฮบรูบทที่4ข้อที่7ขออนุญาตได้กล่าวว่าดังนั้นพระองค์จึงทรงกำหนดอีกวันหนึ่งคือวันนี้ตามที่พระองค์ทรงตรัสทางดาวิดในเวลาหลายปีต่อมาถึงข้อที่อ้างมาแล้วว่าวันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้น and there it says, again, He appoints a certain day, today, saying through David so long afterwards in the words already quoted, today if you hear His voice, do not harden your hearts. เห็นไหมครับพระเจ้าได้บอกจริงๆว่าการทรงเรียกของพระเจ้าคือวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้า So we see that God, He calls us today, now, not tomorrow, not next year. แล้วพระองค์ยังบอกเลยครับว่าเมื่อท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเราอย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้น We see there it says, do not harden your hearts. การทรงเรียกของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกแล้วให้เราอย่าดื้อรั้นต่อการทรงเรียกของพระองค์ Let us not harden our hearts from the calling to serve Him. เพราะพระองค์กำลังจะประทานสิ่งที่ดีให้กับท่านประทานชีวิตที่ดีให้กับท่านประทานพระพรที่ดีให้กับท่าน
Because God, He is calling us and ready to give bountiful blessings. พระองค์ตรัสกับซักเคียสบอกว่าจงรีบลงมา We see that Jesus, He called out to Zacchaeus and said, hurry and come. ซักเคียสก็ลงมา And Zacchaeus came. ฉะนั้นผมถึงบอกว่าการทรงเรียกนี่คือการถ่อมใจลงมา So we see the calling of God is for us to humble our hearts. ให้เราถ่อมใจ Let us รับวิธีการของพระองค์ humble ourselves and accept God's leading. ถ่อมใจยอมรับแผนงานของพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราทุกคน Accept the leading He has prepared, the way He has got for us in our lives. เมื่อเราถ่อมใจแล้วยอมรับแผนการของพระองค์เราก็จะเหมือนที่พระองค์ทรงพูดกับซักเคียสว่าจงรีบลงมา And we see that when we humble ourselves, let us follow the example of Zacchaeus and hurry and come down. เมื่อเราทำใจแล้ว ให้เรา อยู่ยอมจำนนอยู่นอนจำนนต่อการทรงเรียกของพระองค์ Let us accept God's leading in the way He has called us. ไม่ใช่ว่าเราทำใจแล้วเอาความคิดของเราเอาความรู้สึกของเราในการที่จะทำใจ So do not humble ourselves and then we think, I will think of the way to do it. I will use my own feelings and my own ideas. การทำใจในที่นี้คือให้เราทำใจเอาความคิดของเราออกไปแล้วเอาความคิดของพระองค์เข้ามาเอาแผนการของพระองค์เข้ามาสู่ชีวิตท่าน But we see that to humble ourselves means to take our thoughts out and to bring God's in. ให้พระองค์สอนท่านช่วยท่านในการที่จะประกาศเรื่องของพระองค์ Let Him help us in how we ใน are การ to ที่จะช่วยเหลื share อคนอื่น and help others. ซักเคียสพระเยซูบอกกับซักเคียสว่าวันนี้เราจะไปพักที่บ้านของท่าน We see that Jesus, He said to Zacchaeus, today I shall dine at your house. การทรงเรียกของพระเจ้าเป็นการเรียกด้วยความรักของพระองค์ที่มีต่อซักเคียส And we see that the calling of God to Zacchaeus, it was a calling of love. เมื่อพระองค์พูดอย่างนี้ And when He said this, ประชาชนก็เป็นไงครับ what did the people react like? เริ่มมีเสียงบ่นพึมพำพึมพำ They started to complain. บางคนเป็นไงไม่พอใจ Some people did not like it. They were angry. บางคนตกใจ Some people were shocked. บางคนประหลาดใจในสิ่งที่พระองค์พูดกับซักเคียส Some people were amazed. บางคนคิดอยู่ในใจว่าพระเยซูไม่รู้เลยว่าซักเคียสนะเป็นคนขี้โกงเป็นคนทรยศต่อชนชาติของตัวเอง We see some people thought he's a traitor, a cheat. ทั้งที่ชนชาติของตัวเองกำลังลำบากแล้วมาเก็บภาษีเก็บเงินจนร่ำรวยขนาดนี้ And he knows his people are in hard times, and yet he collects so much tax, and he cheats them of their money. เป็นคนที่สังคมรังเกียจในเมืองเยริโคมากอย่างมากเลย He was one of the most hated people in Jericho at the time. แต่พระเยซูพูดกับซักเคียสด้วยความรักของพระองค์ But Jesus talked to Zacchaeus through love. เพราะเราจะต้องไปพักที่บ้านของท่านในวันนี้ That today I shall dine at your house. พี่น้องทุกท่านครับ Brothers and sisters, พระเจ้าทรงเปี่ยมล้นด้วยความรักความเมตตา God is full of love. อยากปรารถนาอยากเข้ามาในบ้านของท่าน And he wishes to come into each and every one of your houses. อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของท่าน Not only in your house, but in your life. อยากจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิต
ของท่านที่กำลังหมกมุ่นอยู่ในฝ่ายโลกนี้ He wants to help you to change your life that is being stuck in the mire of this world. พระองค์อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของท่านทั้งนั้นที่ท่านถูกสังคมรังเกียจถูกคนบาปเป็นคนบาปเป็นคนเลว It doesn't matter if you're a sinner, if you're somebody who maybe other people dislike, maybe you've done wrong things. แต่พระองค์ไม่ได้รังเกียจนะพระองค์อยากจะเข้ามาในบ้านในชีวิตของท่าน But no matter who you are, no matter what you've done, Jesus wants to dine at your house. พระองค์อยากจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ได้รับพระพรจากพระองค์ He wants to change your life so that it is a blessing and receives bountiful blessings. เมื่อพระเยซูเข้าไปในบ้านคนสามีที่ภรรยาสามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้านนั้นก็จะกลายเป็นบ้านแห่งความรักความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน Maybe we see a house that is full of anger and people arguing each other, a husband and a wife having many troubles. But when Jesus comes into the heart and the house, everything is fixed. เมื่อพระเยซูเข้าไปในบ้านกลุ่มคนที่ขัดสนลำบากบ้านนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมแล้วไม่ขาดสิ่งใดๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขา And a house that is lacking, when Jesus comes into the house, they shall be filled with all that they need. เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านหลังนั้นที่มีแต่ความโศกเศร้าเสียใจร้องไห้บ้านนั้นจะมีแต่สันติสุขในบ้านหลังนั้น And we see that a house that is full of sorrow and mourning, when Jesus comes to the house, it will be full of joy. ท่านเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ Have you ever heard this song? เป็นเพลงเด็กๆที่ผมเคยทุกคนหรือเด็กๆทุกคนอาจจะเคยได้ร้อง It's a children's song I believe that every child probably has sung. มีพระคริสต์อยู่ในบ้านของฉันบ้านฉันสุขสำราญ Jesus บ้าน in ฉัน my สุข home. สำราญ With Jesus in the family, happy, happy เคย home. ได้ยินไหมครับเมื่อพระเยซูอยู่ในบ้านของเราบ้านของเรานั้นจะมีแต่ความสุขสำราญในชีวิตของเรา So when Jesus in the family, we have a happy, happy home. วันนี้พระองค์อยากจะประทานที่จะช่วยคุณอวยพรคุณให้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ We see that God wants to come into our lives and to give us blessings เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราทุกๆคน because He loves each and every one of us. พระองค์อยากจะเป็นเข้ามาในชีวิตของท่านเป็นเจ้านายท่าน He wants to come into your heart and to lead your life. พระองค์อยากจะให้พระองค์ต้องการให้เรามาควบคุมชีวิตของเราเพื่อให้อยู่ในทางของพระองค์ God wants to lead our lives so that we are in a way of righteousness. วันนี้และเดี๋ยวนี้ Today, now. ท่านได้ยินการทรงเรียกของพระเจ้า Do you hear the calling of God? พระเจ้ากำลังเรียกท่านให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า Is God calling you to do something? วันนี้คุณทำหรือยัง Have you done it yet? หรือจะเหมือนการทรงเรียกที่บอกว่ารอก่อนนะครับผมยังไม่พร้อมรอให้ผมมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก่อนมีเงินมีทองก่อน Or is it the calling that you say, wait, not yet. I need more money. I need more things. หรือจะเป็นเหมือนอย่างโยนา Or is it like Jonah? ที่พระองค์ทรงเรียกให้โยนาไปประกาศเมืองนินาเว When God called him to go and preach in Nineveh, แต่โยนาหนีพระองค์ but he ran the other way. อย่างนั้นไหมครับ Is it like that? หรือว่าเราจะเป็นเหมือนอย่างที่โมเสสที่พระองค์ทรงเรียกโมเสสแต่โมเสสบอกว่าผมไม่กล้าผมพูดไม่เป็นผมยังไม่เก่งอย่างนั้นหรือเปล่า And we see, is it like Moses? When God called him, he said, who am I? I'm unable to speak. I am somebody, I have no skill. การทรงเรียกของพระเจ้าจะนำสิ่งที่ดีมาสู่ชีวิตของท่าน But we see that God's blessings will bring great things into our lives.
เมื่อพระเยซูทรงเรียกซักเคียสและบอกว่าเราจะไปที่บ้านของท่านซักเคียสดีใจมาก And we see that when Jesus called out to Zacchaeus and said that I will dine at your house, Zacchaeus was overjoyed. ซักเคียสก็เลยบอกกับพระเยซูว่าพูดกับพระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรัพย์สินของข้าพระองค์เนี่ยข้าพระองค์จะยอมคืนให้กับคนจนครึ่งหนึ่ง And we see that Zacchaeus, he said to Jesus, I shall give half of all I have to the poor. แล้วสิ่งที่ข้าพระองค์โกงมานะข้าพระองค์จะคืนให้กับคนเหล่านั้นถึง4 เท่า And anything I have cheated from somebody, I shall give back 4 times as much. เห็นไหมครับ So we see, เมื่อพระเยซูทรงเรียกซักเคียสหรือใครสักคนก็ตาม when Jesus calls anyone, เขาเหล่านั้นจะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์ they will receive the call. ซักเคียสตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์โดยการในทางที่ดีเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา And it will change them. โดยการคืนสิ่งที่เขาคืนเงินสิ่งที่เขาโกงมาเอาเงินนั้นไปบริจาคให้กับคนยากคนจน And we see that Zacchaeus, he gave much of his wealth to the poor. พระองค์ทรงเรียกจำได้ไหมครับพระองค์ทรงเรียกเปโตร And we see that when Jesus called Peter, เปโตรเป็นชาวประมง Peter, he พระ was องค์ a ทรงเรียก fisherman. เปโตรว่าละทิ้งสิ่งนั้นหันจากการจับปลามาจับคน And what did Jesus? He said, I shall make you a fisher of men. Leave your boat. และติดตามพระองค์มาเป็นสาวกของพระองค์ Come and follow me. พระองค์ทรงเรียกเปาโล And we see that Jesus, he called Paul. เปาโลเป็นคนที่ชั่วร้ายฆ่าคริสเตียนหลายร้อยพันคน We see Paul was a murderer. He had killed many Christians. พระองค์ก็ยังทรงเรียกเขาทั้งที่เขาเป็นคนบาปแล้วก็ชั่วช้ามาก He was an evil man, and yet God called him. แต่ที่ผมพูดมาเนี่ยเขาได้รับการทรงเรียกจากพระองค์และก็ตอบสนองสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกเขา And we see that the amazing thing is that they, even though Paul, in the evil and great things he had done, yet he accepted the calling of God. วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับการที่พระองค์ทรงเรียกเราทั้งหลายแล้วเราจะตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างถูกต้อง And we see that no matter who we are, we can accept the calling of God. จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ในชีวิตของท่านและครอบครัวของท่าน And that calling will change our lives and change the lives of our family and those we love and know. การทรงเรียกของพระองค์เป็นการทรงเรียกโดยพระคุณของพระองค์ And we see the calling of God is a calling of grace and mercy. การทรงเรียกของพระองค์เป็นการอย่างเร่งรีบ It's a calling to hurry, to ทำวันนี้ action, เดี๋ยวนี้ to do it now, โดยไม่มีคำว่ารอ and not say wait. การทรงเรียกของพระองค์เป็นการให้เราทำจิตใจของเรายอมรับแผนการของพระองค์ยอมจำนนต่อการทรงเรียกของพระองค์ God calls us and asks us to accept His leadership. การทรงเรียกของพระองค์เป็นการให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของท่าน God's อยู่ในบ้าน calling ของท่าน is allowing Him to come into our lives, into our hearts. บ้านของท่านครอบครัวของท่านชีวิตของท่านจะเต็มล้นด้วยพระพรของพระองค์อย่างมากมาย And our lives and our families will be full of blessings. การทรงเรียกของพระองค์เป็นการตอบสนองเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านให้ดีขึ้นและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ And we see that God's calling is a calling of leadership and a calling for us to be an example and a blessing for those around us. อย่าให้ใจของท่านแข็งกระด้าง Let us not have our hearts be hardened. เมื่อพระองค์ทรงเรียกท่านแล้ว When God has อย่าให้ called ใจ us, ของท่านแข็งกระด้าง do not let our hearts be hardened when we hear the call. แต่จงตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์ But let us answer the call of God. ให้พระองค์ครอบครองในชีวิตของท่าน May He lead our lives. ให้พระองค์ทรงเรียกใช้รับใช้ท่าน
May we serve Him. และทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ And may we follow His will. และแผนการของพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้ท่านจะสำเร็จ And all of the plans that He has prepared for us, they will be successful. และเป็นพระพรสู่ชีวิตของท่าน And they will be a great blessing to our lives. พระพรเหล่านี้ครับก็จะหลั่งไหลออกมาให้คนที่ได้เห็นถึงความรักของพระองค์ And all of those blessings that God pours upon us will flow through us to those around. ลองถามจิตใจของท่านตัวเองว่า And ask your heart this. คิดดูสิว่าพระเจ้า กำลังเรียกท่านหรือยัง Is God calling you? Has He called you yet? พระเจ้ากำลังบอกท่านหรือยังว่าให้ทำอะไร Has He told you what to do? อย่างที่ผมบอกให้เราทำใจและตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเรียก And may we humble our hearts and accept the call of God. ข้าพเจ้าอวยพรครับ May God bless you all. As a response to the beautiful message today, let us sing, I hear thy welcome voice.พระบิดาเจ้าครับผู้สถิตบนฟ้าสวรรค์ขอบคุณพระวจนะพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้
ที่บ่งบอกให้เราถึงการทรงเรียกของพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ที่พระองค์ทรงเรียกเราให้ทำงานรับใช้ของพระองค์ขอพระองค์เจ้าทรงเทพระพรให้กับเราทั้งหลายและก็ตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์ตามความสามารถตามตรัสที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราเพื่อที่จะให้การพัฒกิจของพระองค์สำเร็จรุ่ล่วงเราขออวยพรให้กับผู้ที่มีจิตใจที่จะทำลงในการที่จะยอมรับการทรงเรียกของพระองค์เพื่อที่ทุกคนนั้นจะได้รับพระพรจากพระองค์ได้รับสิ่งที่ดีจากพระองค์อย่างมากมายเราขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระสุวิตเจ้าอาเมนThank you very much. I have announcement for those who wear the purple. Today is the birthday of Queen. Sorry, birthday of Queen. So we will have a special prayer for her. For those who wear purple, please remain here, and we will pray for a special prayer for her, and then taking picture together. For those who didn't wear purple, you may go ahead to join. Just take a while. Or you may join with us here. It's okay. Purple, please come in front here. Right here, you can put the picture up there. And right here, we arrange the table a little bit for those who have good camera. You be the side, take picture for us. You can share to us.คนใส่เสื้อม่วงนะสีม่วงนะครับเชิญด้านนี้แล้วสีฟ้าก็ได้นะครับด้านหลังเข้ามาถ่ายรูป for who wear purple and t-shirt purple and you can come here this side. Yes. Yes.
เชิญครับเชิญน้องเวMr. Lennon, can you take picture for us? Yes. Make sure that you see the picture too. No, no, be that side. We will, during the time we pray. เวลาเราอธิษฐานเรา Yeah, we pray like this. Yeah, you see that too. During the time we do like this, we pray, yeah? Not now, not yet. ป๋าเชิญด้วย Almost finished. ครับก็มาร่วมได้ครับครับTake picture first before we pray. You count too, you count.